สวัสดีครับวันนี้วิญญาพามาที่ตลาดน้ำของวัดมะยมอยู่แถวไหนนะไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่รู้ว่ามาแถวถามไปหาเสิร์ชดูแล้วกันตลาดน้ำของวัดมะยมของกินเพียบแหล่งนักช็อปกินตั้งแต่อาหารทุกภาคมีล่องเรือด้วยเพราะฉะนั้นถ้าท่านขี่จักรยานปั่นจักรยานมาแน่ตลาดน้ำของวัดมะยมหลังนักช็อปมีคนพลาด